มาดูเจ้าโกลเด้นตัวนี้นะคะทุกคนน้องนอนประท้วงค่ะทุกคนเหตุเกิดจากน้องยังอยากเล่นอยู่ยังไม่อยากกลับบ้านนะคะนี่คือสวนสาธารณะนะคะแล้วยิ่งเห็นเด็กแบบนี้น้องยิ่งอยากไปเล่นค่ะทุกคนเอ็นดูมากๆเลยค่ะเราก็อยากไปวิ่งเล่นกับเด็กน้อยเมื่อเจ้าโกลเด้นไม่ยอมลุกนะคะพ่อเลยต้องใช้วิธีนี้คือต้องอุ้มน้องไปเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะตักมาจากพื้นแบบนี้เลยอุ้มขึ้นแล้วก็พากลับบ้านค่ะโอ้โหรอบหน้าค่อยมา